ยินดีต้อนรับสู่ผู้กลุ่มเมืองสวรรค์สดใสกลิ้วลื่นจะทบฟังดวงดาวเต้นรำในยามค่ำคืนการตามทางเลียบชายหาดใจเราล่องลอยในสายลมไฟนีออนสะท้อนด้วยน้ำเล่ากับสวรรค์บนดินสถานีต่อไป Hyatt Regency ภูเก็ตรีสอร์ทหากคุณต้องการสัมผัสบรรยากาศ Hyatt Regency ภูเก็ตรีสอร์ทเชิญร่วมเดินทางกับเรา และดื่มด่ำไปกับเสน่ห์ของถนนสายนี้ในวิดีโอ Next station Hyatt Regency Phuket Resort Step into the vibrant streets where colors, flavors, and culture unfold. Take a walk through Hyatt Regency Phuket Resort
สวัสดีครับ
ถานีต่อไป หาดป่าตอง อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิก แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปค่ะ Next station, Patong Beach. Don't forget to like and subscribe, and we'll see you in the next video.